แต่ว่าอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ไม่ว่าเวลาเราจะทำอะไรเราจะไปที่ไหนเราจะไปงานไปที่ไหนก็ทุกคนก็คือรู้ว่าทุกคนก็อยากจะมาหาในทุกๆงานบางงานมีติดเรียนบางงานบางคนติดงาน หรือว่าไม่ว่างก็เข้าใจมากๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยถ้าเกิดว่าจะมากันไม่ได้ แต่ว่าอันนี้พูดจริงๆนะว่าไม่ต้องห่วงเลยถึงแม้ว่าบางครั้งจะชอบแบบใช่สิไปเลยเนี่ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยเข้าใจมากๆแล้วก็อยากจะพูดซ้ำๆกับทุกๆปีว่าขอบคุณมากๆกลิ่นกะเพรานี่มันได้กันจริงๆเมื่อกี้ไม่ได้ร้องไห้นะกลิ่นกะเพรากลิ่นกะเพราเข้าตาที่เธอเห็นกะเพรามันเข้าตาแล้วก็คือก็อยากจะพูดเหมือนเดิมกับทุกปีว่าทุกครั้งที่ได้ไปงานแล้วก็หรือว่าเวลาทุกคนมาหาที่งานทุกคนมาตอบโต้เวลาลงรูปหรือว่าโพสอะไรต่างๆหรือทุกคนให้ความร่วมมือในการแบบเข้าไปเล่นเกมหรือไปร่วมกิจกรรมอะไรกับทุกๆงานที่เราไปอ่ะคือมันมีความสุขมากจริงเอาจริงเมื่อก่อนอ่ะแบบ2-3 ปีแรกอ่ะคือสมัยเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆสมัยหนุ่มๆอ่ะก็เราจะเป็นกังวลตลอดอ่ะว่าแบบงานเนี่ยจะมีคนมาหรือเปล่างานจะมีคนมาดูเยอะไหมอะไรเงี้ยแต่แบบไม่อยากจะเชื่อว่าแบบมาถึงทุกวันนี้แล้วแบบเราไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรแบบนั้นอีกแล้วเรารู้ว่าถึงแม้ว่าคนจะมาน้อยแต่เรารู้ว่ามีคนที่รักเรามากแค่ไหนถึงแม้อันนี้ไม่ได้ประชดคือเข้าใจว่าแบบบางงานมันแบบไกลหรือว่าไปลำบากหรือว่าอะไรเนี่ยคือไม่เข้าใจไม่เป็นห่วงหรือไม่กังวลอะไรเลยกับการที่คนมาเชียร์เราน้อยโหของคนนั้นมาเยอะของคนนั้นมีป้ายไฟของคนนั้นกรี๊ดดังคือแต่ว่ากรี๊ดดังแต่ว่ามันไม่มีความกังวลอะไรพวกนั้นอยู่ในใจอีกแล้วเพราะว่าเนี่ยเราได้รู้ว่าทุกคนแบบมีความรักให้เราแล้วก็อยู่ข้างๆกันหรือเปล่าวะ ก็รู้ว่าทุกคนอยู่ข้างๆกันเลยคือขอบคุณทุกคนมากจริงไม่ว่าจะหน้าเก่าหน้าใหม่จริงๆที่แบบอาจจะแบบทำเป็นให้ความสำคัญกับหน้าใหม่ๆมากกว่าก็คือแบบแค่แกล้งนะจริงๆรักทุกคนเลยคือแบบแล้วแบบที่พยายามจำชื่อพยายามแบบพูดคุยกับทุกคนก็เพราะว่ารู้ว่าทุกคนก็คือมีเวลาของตัวเองทุกคนมีเวลาของตัวเองทุกคนมีสิ่งที่ต้องทำของตัวเองมีเป้าหมายในชีวิตในหน้าที่หรือว่าการศึกษาของตัวเองแต่ว่าทุกคนก็แบ่งเวลาที่จะมาหาเราทานกันเข้าไปซึ้งแบบกะเพราหน่อยถึงไหนแล้วนะนั่นแหละก็รู้ว่าทุกคนมีสิ่งที่ต้องทำของตัวเองอยู่แล้วอะยังอุตส่าห์มาหาเราก็เลยอยากจะคุยกับทุกคนเลยอยากจะเล่นกับทุกคนอยากจะให้ทุกคนมาหาแล้วก็มีช่วงเวลาดีๆได้มาหาเรากลับไปทุกครั้งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่ว่าจะรีบต้องไปไหนต่อหรือว่าจะมืดแล้วจะดึกแล้วก็ยังแบบอยากจะอยู่กับทุกๆคนให้ครบทุกคนอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีบางคนเริ่มบ่นว่ายังไม่ต้องอยู่ถ่ายงานไม่ได้อยู่เรื่อยแต่ไม่เราจะอยู่ นะทุกคนก็ต่อไปนี้เวลาไปงานจะพูดอะไรนี้แค่
เครื่องแฮงก์ช่างมันก็อยากจะบอกทุกคนว่า อาจจะมีคนคิดนะว่า การเป็นดาราการเป็นนักแสดงที่ทำกับแฟนคลับไปที่เอนเตอร์เทนแฟนคลับไป หรือว่าที่ทำเป็นรักแฟนคลับไปมันอาจจะคือแค่การทำเป็นอย่างนั้นหรือว่าการทำให้มีแฟนคลับเยอะการถ้าไม่มีคนที่รักเรา แต่ว่าสำหรับเล็กอะคือเล็กรักทุกคนมากจริงๆอาจจะไม่ได้เข้าไปคุกคีกับทุกคนเท่ากัน แต่ว่าก็จริงๆคืออยากจะคุกคีกับทุกคนให้เท่ากันรักทุกคนมากจริงขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงเราเนี่ยจะ30แล้วอีกไม่กี่วันขอบคุณมากๆนะรักทุกคนมากๆนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับใครที่พรุ่งนี้ต้องตื่นรีบไปดูคอนเสิร์ตก็ตื่นได้อ้าววันนี้สนุกมากๆปีหน้าจะมากันอีกไหมฉันได้ยินคำว่าไม่จริงๆว่าอย่าเพิ่งขัดสินอกจากกะเพราจะขัดแล้วรู้ว่าจะมาขัดอีกคนนึงจริงๆอยากให้มาแบบจริงๆมีความคิดว่าอยากจะแบบจัดแบบมาใครอยากมาก็มาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเข้าไม่มันมันจะทำให้ด้วยความที่ตอนเนี้ยเราเองก็ฮอตมากพัดลมเพิ่มเบอร์ให้ค่ะฮอตน้อยลงแล้วคือปีหน้านะจริงๆเลยอยากให้แบบไม่ต้องลงทะเบียนกันก็คือล็อกวันแล้วกันใครอยากมาก็มาแต่ว่ามันก็จะเหนื่อยกับทีมนะแล้วอาจจะต้องจ้าง organize อาจจะต้องจ้างแบบปิดท่ออะไรนี้เลยหรือว่าพี่ก้องอะไรนี้พารากอนเลยไหมปิดพารากอนพอไหมบอกว่าขอแค่โซนเก้าอี้ร้อนตัวแล้วนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวเจอกันที่งานใครวันที่9นี้ใครว่างไปก็ไปนะครับผมแล้วก็คงยังไม่ได้เจอกันอีกสักพักหนึ่งถ้าคนที่ไม่ได้ไปวันที่9เพราะว่าเดือนนี้เดือนที่อยู่ไปต่างประเทศนะนั่นแหละวันที่ก็วันที่10ถ้าเดี๋ยวก็ได้เจอเราไม่ขาดแคลนงานเลยหรอกเอาเป็นว่าวันที่9นี้ใครว่างก็ไปก็ที่บอกว่าคนที่มามีติ้งวันที่9ไม่ถ่ายรูปด้วยก็รอเล่นยังไงก็ถ่ายคนพูดยาวขอบคุณทุกคนมากๆเลยปรบมือให้กับอเล็กซ์เลยครับชอบขับทีนี้ว่าจะคิดว่าทั้งวันที่ผ่านมามันไม่มีโมเมนต์ให้คิดว่าปีนี้คงไม่ได้ร้องไห้หรอกเหรอเอ้าไม่ได้บิ้วตัวเองเลยนะรักกันเฮ้ยไงต่อกลับบ้านขอเสียงปรบมือให้กับอเล็กซ์ธีรเดชค่ะพร้อมกลับบ้านกันหรือยังจ๊ะใครเป็นไรบ้าง